เป็นซีประธานนี่โอ้ขอบคุณได้ครับผมหลวงพ่อด้วยมาสั่งมาวันนี้หลวงพ่อด้วยมากวันนี้ไม่ให้หลวงพ่อปากต้องทีเลย